ทุกคนนะครับก็วันนี้อยากจะมาคุยกับพวกเราทุกคนครับก็กดเป็นไลฟ์สดแล้วกันนะคุยเรื่องที่จะคุยก็คือเรื่องไลเซนส์ของ VMware ครับ VMware เนี่ยหลังจากนะปีใหม่มานี่เองนะครับก่อนก่อนปีใหม่2567คือ2566เนี่ยเดือนประมาณเดือนธันวาคมเองนะครับก็แน่นอนว่ามีลูกค้าที่รักของผมเองเนี่ยได้ขอราคา VMware มานะพอขอไปปุ๊บเนี่ยก็ปรากฏว่าก็ License VMware ยังไม่ออกนะครับเดือนธันวาคมเนี่ยรู้สึกว่ายังไม่มีความชัดเจนเลยในเรื่อง License ของ VMware แต่ชัดเจนอย่างหนึ่งที่บอกมาก็คือแน่นอนว่า1เดิมทีเนี่ยนะครับเราจะมีขอราคามาดูก่อนได้ว่า price list อะไรต่างๆเป็นราคายังไงนะครับผมอยู่ในวงการนี้แน่นอนว่าก็จะรู้ราคาว่า edition นี้มันราคาอะไรยังไงเท่าไหร่แต่พบว่าหลังจากที่คุยกับ vendor ที่คุยกับ distributor เนี่ย license VMware เนี่ยนะตอนนี้เนี่ยไม่มี price list ครับไม่มี price list และนะตอนนั้นธันวาเนี่ยยังไม่รู้เรื่องเลยแต่พอมกราเปิดมานะครับผมก็คุยกับพาร์ทเนอร์เวนเดอร์นะดิสทริบิวเตอร์ของเราว่าเฮ้ยแล้ว License VMware ทิศทางตอนนี้เนี่ยจะเป็นยังไงเพราะว่าร้อยละโซนภาคเหนือของประเทศไทยนี่นะครับการใช้ VMware มันร้อยละ99.99%ภาคเหนือของประเทศไทยนะพวกเราใช้ VMware กันเยอะมากเลยภาคอื่นเป็นยังไงบ้างไม่รู้ถ้าเพื่อนๆอยู่ใต้อยู่อีสานอยู่อื่นๆนะครับที่ไม่ใช่ภาคเหนือนะภาคเหนือเนี่ยเอาเข้าจริงก็พี่รักก็หมายถึงว่าเชียงใหม่ลำพูนลำปางนี่นะพิษณุโลกขึ้นมานี่นะเข้าใจว่าโดยมากก็ใช้ VMware กันเยอะมากนะครับ VMware เนี่ยเดิมทีพวกเราใช้ VMware vSphere บางที่ก็ใช้ Essential Kit นะ Essential Kit ก็คือมี vCenter แล้วเอา Hypervisor มา manage ได้จากจุดเดียวและบางที่ก็ใช้ Essential Plus Essential Plus ก็คือมี vCenter บวกเอาเซิร์ฟเวอร์3โหนด4โหนด3โหนดมั้งหรือ4โหนดนี่แหละเอามาจัดการแต่อันเนี้ยดีตรงที่ว่ามีฟีเจอร์ HA มี High Availability นะมี High Availability มี HA อ่ะมี Storage อยู่ตรงกลางได้นะครับเซิร์ฟเวอร์ล่ม vMotion ได้แต่ Storage vMotion ไม่ได้นะ vMotion ก็คือสมมติว่าเรามีเรามีแชร์ Storage อยู่1อันใช่ไหมนะครับตอนเนี้ยเรามี VM อยู่โฮสต์ที่1อย่างเงี้ยมันมี VMware อยู่โฮสต์ที่1อย่างเงี้ยแล้วเราจะ vMotion มันจากโฮสต์ที่1ไปโฮสต์ที่2ไปได้มันย้ายแค่โฮสต์แต่ Storage มันอยู่ที่เดิมแต่ไอ้ Storage vMotion เนี่ยคือเราอยู่ Data Store อย่างเช่น SSD อย่างเงี้ยเราอยู่ Data Store SSD SATA อย่างเงี้ยเราจะย้าย VMgate ที่อยู่บน SATA เนี่ยไป SSD ได้ยังไงแบบไม่ต้องมีดาวไทม์ก็คือ vMotion Storage vMotion นะครับซึ่งมันไม่ได้มีฟีเจอร์ที่อยู่บนไอตัว Essential Kit ไม่มี Essential Enterprise Essential Plus ก็ไม่มีนะครับแต่มันจะอยู่บน vSphere Standard ขึ้นไปตอนนี้ปรากฏว่า VMware ถูกซื้อโดย Broadcom ใช่ไหมแล้วก็เปลี่ยนไปเลยโดยสิ้นเชิงตอนนี้มีความชัดเจนบ้างแล้วแต่ผมเองขอ price list ว่าคุณขายอะไรบ้างให้กับลูกค้าไม่มีตอนนี้ต้องเป็น case by case นะครับพวกเราเนี่ยถ้าดูพี่อยู่ตอนนี้นะใครใช้ VMware อยู่อย่างลูกค้าพี่รักเนี่ยอย่างพี่รักให้บริการลูกค้าเนี่ยบริษัทเกือบ100%เขาซื้อ MA ต่อทุกปีสมมติตอนนี้เขาซื้อ MA vSphere Standard vSphere Enterprise Plus อย่างเงี้ย Enterprise อย่างเงี้ยนะครับเขาจะซื้อทุกปีเพราะว่าองค์กรเขาเนี่ยมีนโยบายว่าคุณจะต้องมีการอัปเดตแพทชให้ทันสมัยนะครับดังนั้นพอซื้อ MA ทุกปีนะครับตอนนี้ลูกค้ากลุ่มนี้ที่มีพฤติกรรมในการที่เขาตั้งงบตั้งบัดเจตติ้งในการ renew เขาจะไม่ค่อยกระทบนะครับแต่อาจจะกระทบบ้างอย่างเช่นเดิมทีเนี่ยไลเซนส์ของ VMware vSphere นะเอาเบสิกก่อนนะ VMware vSphere ไลเซนส์คิดตาม CPU ไลเซนส์คิดตาม CPU นะพวกเรานะโปรเซสเซอร์นะครับ
ตอนนี้ Ryzen จะคิดตาม Core ตาม Core CPU Core เดิมที Ryzen คิดตามเครื่องเซิร์ฟเวอร์เราโดยมากก็จะเป็น1 CPU ถ้าเครื่องที่ต้องการเมมโมรีเยอะๆหรือใช้ทรัพยากรเยอะก็2 CPU เราก็จบที่2 CPU ต่อ Ryzen ถูกไหม2 CPU 2 Ryzen ต่อเครื่องถูกไหมแต่ตอนนี้ถ้าคุณมี1 CPU ถ้าคุณจะใช้ Ryzen VMware สิ่งที่เราจะต้องเตรียมตัวถ้าจะต่อใหม่นะครับคือหรือถ้าจะซื้อใหม่ก่อนถ้าจะซื้อใหม่คือถ้าเรามีเซิร์ฟเวอร์1 CPU 16 Core เราจะต้องซื้อ16 Ryzen Core แบบ Subscription 16 Ryzen Core ต่อ 16 Ryzen Core และเป็น Subscription per year ประเด็นอยู่ตรงที่ว่าเมื่อเราซื้อมันเป็น Subscription ถ้าเราไม่วางแผนเรื่องเงินที่จะซื้อมันล่วงหน้าหมายความว่า Ryzen มันจะต้อง expire Ryzen มันพอสมมติว่าเราซื้อวันนี้วันที่25 มกรามันก็จะไปจบ Ryzen 24 มกราปี 68 ถูกไหมถ้าเราไม่เตรียมเงินไว้ซื้อต่อเนี่ยสำหรับของใหม่ที่ซื้อแบบนี้นะมันน่าจะเจอปัญหาว่าฟีเจอร์มันน่าจะใช้งานไม่ได้มันจะกลายเป็นไฮเปอร์ไวเซอร์แบบธรรมดานะคิดว่า VMware คงไม่เจอจุดดำว่าใช้งานไม่ได้แต่ VMware คงเราเคยมี HA มี High Availability นะครับคุณใช้ Hyper Convert vSAN ก็ต้องไปดูแหละมันจะใช้ฟีเจอร์ไอ้พวกนี้ไม่ได้ต้องไปดูนะ vSAN มันเป็นยังไงบ้าง VxRail มันมีข้อจำกัดอะไรบ้างแต่ถ้าเป็น vSphere ผมติ้งต่างคิดเองนะว่าถ้าต่อ Subscription ไม่ทัน1มันไม่น่าจะใช้งานไม่ได้แต่ฟีเจอร์มันจะหายไปกลายเป็นเหมือน vSphere ESXi บ่ได้หรือธรรมดาแน่นอนดังนั้นมันเคยอยู่โฮสต์3โฮสต์เกลี่ยกันอยู่มันจะไม่สามารถที่จะ vMotion ได้ละมันไม่สามารถที่จะ HA ได้ละถ้าโฮสต์มีดาวไทม์จนกระทั่งเราต่อ Subscription ต่อปุ๊บ enable ฟีเจอร์ก็กลับมาทำ HA ทำ vMotion ทำอะไรต่างๆได้หมดและอาจจะกระทบกับ Backup อย่างเช่นเหมือนเราใช้ Veeam นะครับหรือเราใช้ซอฟต์แวร์ Backup อื่นๆที่มันจะต้องใช้ Storage API เพื่อวิ่งเข้ามาคุยกับ vCenter หรือ vSphere ซึ่งไอ้พวกเนี้ยเวลามันคุยเนี่ยมันจะคุยกับ Storage API ของ vSphere ที่เป็น Ryzen นะครับอย่างเช่นตั้งแต่ Essential Plus ขึ้นไป Standard Enterprise Plus Enterprise อะไรเงี้ยพวกนี้ขึ้นไปมันจะใช้งานได้นะแล้วถ้าเป็น Subscription แล้วฟีเจอร์ถูก Disable Backup อาจจะมีปัญหา Veeam ที่เคย Connect กับ vCenter ที่เคย Connect ถ้า Connect กับ vCenter มันจะเห็นทุกโฮสต์ถูกไหม1 2 3แล้วก็เห็นทุก VM นะฮะพอฟีเจอร์ถูก disable ปุ๊บเห็นแต่ backup ไม่ได้หรือถ้าบางที่นะครับไม่ได้ connect กับ vCenter connect กับ ESX โดยตรงนะครับด้วยคุณประโยชน์บางอย่างที่อยากจะได้โดยตรงไม่ผ่าน vCenter ก็จะทำให้ backup VMgate ไม่ได้ดังนั้นใครใช้ Enterprise Backup Veeam หรือยี่ห้ออื่นอาจจะต้องเช็คว่าเฮ้ยถ้าสมมุติว่าเราวางแผนเรื่อง budgeting ไม่ได้นะ backup ยังใช้งานได้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวยังไงพี่รักจะไปดูพอดีมีข้อสงสัยเหมือนกันพอดีมันยังไม่ชัดเจน 100% นะพวกเราถ้าได้ข้อมูลเดี๋ยวจะเอามาบอกนะครับอันนี้สำหรับซื้อใหม่นะครับโทษทีนะมันอาจจะสั่นๆนิดนึงพอดีพี่รักก็เอามือถือไลฟ์นะครับอ่าต่อมานะยังมีประเด็นที่น่าสนใจนะเกี่ยวกับไอตัว VMware อีกก็คือว่าแล้วผมใช้อยู่นะครับแล้วผมใช้อยู่แล้ว
ลายเส้นมันเปลี่ยนแปลงไปอย่างนี้เราจะทำยังไงนะครับเราจะทำยังไงข้อที่หนึ่งเลยก็คือว่าลายเส้นเดิมที่ต่อ MA แล้วที่ต่อ MA อยู่ปัจจุบันนะครับยังไม่หมดนะแล้วเริ่มจะหมดสมมติหมดเดือนหน้าเดือนมีนาเมษาต่อไปอันนี้ถ้าจะต่อเบื้องต้นที่ผมคุยและรับฟังมาก็คือจบของเดิมก็จบไปของใหม่มานับคอแทนของใหม่มานับคอแทนนะครับก็คงอยู่ที่ว่าคอสแต่พี่รักยังไม่ได้เห็นราคาเดิมทีเราเคยซื้อ per socket ใช่ไหม per CPU อ่ะนะครับเรามีต้นทุนเดิมอยู่แล้วก็คือคอสในการต่อ MA 2 Ryzen ต่อ CPU โทษทีเรามีต้นทุนเดิมอยู่แล้วคือเราต่อ MA เนี่ย per CPU สมมติเครื่องเซิร์ฟเวอร์เราเนี่ยมี2 CPU ต้นทุนเดิมก็คือต่อด้วยต้นทุน2 CPU เรามี3โหนดละ2 CPU ก็6เราอาจจะมีคอสติ้งที่อาจจะทำไว้อยู่แล้วนะเขาบอกว่าถ้าจะเปลี่ยนของเดิมจบไปของใหม่คิดตามคอ CPU นะครับ CPU 1 CPU ของเราในคลัสเตอร์เราอาจจะ16นะเรามี2 CPU ต่อเครื่องก็32คอหมายถึงว่า1โฮสต์จะต้องซื้อ32คอRyzenถูกไหมครับเรามี1โฮสต์32นะเรามี3โฮสต์ในคลัสเตอร์เรา32คูณ3 96 คอและเราจะต้องจ่าย96 Ryzen Core ให้ VMware นะพวกเรา96 Ryzen Core VMware นะครับและแน่นอนว่าถ้าราคาต่อคอคูณไปแล้วมันเท่ากับราคาต่อซ็อกเก็ตก่อนหน้าอันนี้เจ้ากันไปเพราะว่ายังไงก็จ่ายเท่าเดิมแต่ถ้ามันแพงกว่าอาจจะต้องหาตังค์มาเติมเพื่อที่จะต่อ MA แบบใหม่ทำไมต้องต่อ MA แบบใหม่ล่ะแบบเก่าได้ไหมนะครับสำหรับองค์กรที่ไม่ได้แคร์เนี่ยว่าจะต้องต่อ MA นะครับอย่างเช่นตอนนี้พวกเราใช้ vSphere 7อัปเดต4อัปเดต3หรือพวกเราใช้ vSphere 8 migration มาเป็น vSphere 8หมดเรียบร้อยนะไลเซนส์เดิมถ้าไม่ต่อ MA ใช้ได้ไหมคำตอบให้เลยว่าใช้ได้แน่นอนเพราะพวกเราซื้อแบบ perpetual แค่ต่อ MA ของเดิมเนี่ย License vSphere มันเป็นแบบ perpetual ถ้าต่อ MA เราได้สิทธิ์1 Technical Support จาก VMware 2เราได้สิทธิ์ในการอัปเกรดเวอร์ชันใหม่สมมติตอนนี้เราโปรดักชันอยู่บนเวอร์ชัน7แต่เราต่อ MA จริงๆเรามีสิทธิ์ที่จะขึ้นไปเป็นเวอร์ชัน8ได้เลยนะครับเพียงแค่ว่าในเชิงพฤติกรรมเองเราจะอัปเกรดหรือเปล่าอันนี้เป็นสิทธิ์ของเรานะครับซึ่งอย่างพี่รักทำและพี่รักแนะนำก็คือเอาข้องจริงนะครับเวอร์ชัน10เวอร์ชัน8เนี่ยดีกว่าไหมดีกว่าแหละเพราะมันใหม่กว่ามันอาจจะมีฟิกบั๊กนั่นโน่นนี่แล้วก็อะไรที่มันฮิดเดิลมาแต่ฟีเจอร์ของ VMware ภายหลังนี้นะฮะที่มันเพิ่มเข้ามาให้เนี่ยมันจะเป็นฟีเจอร์ที่อินเทอร์เฟซกับคลาวด์เขาเรียกว่าvCloud อ่ะนะครับ VMware Cloud พวก Cloud Suite ทั้งหลายทั้งปวงมันจะพ่วงต่อกับพวกนี้แต่มันไม่ได้มีนัยยะสำคัญเลยในแง่ของฟีเจอร์ที่อยู่ด้านล่างฟีเจอร์ด้านล่างยัง HA vMotion อะไรต่างๆได้ปกตินั่นแหละดังนั้นใครใช้เวอร์ชัน7ถ้ามันมีแพทช์อัปเดตอะไรต่างๆแล้วก็แพทช์อัปเดตอุดช่องโหว่ security patch vCenter ซะนะครับอันนั้นก็ช่วยได้นะแต่ถ้าพวกเราเองเนี่ยใช้แล้วมีสิทธิ์อัปเกรดอยู่แล้วเป็นเวอร์ชัน8ก่อนที่พวกเราจะไม่ต่อหรือจะลังเลว่าจะต่อเป็นเวอร์ชันใหม่พี่รักแนะนำว่าอัปเกรดจาก 7.x เป็น8ซะนะครับพี่รักเทสอัปเกรดมาแล้วล่ะนะเดี๋ยวมีโอกาสจะทำคลิปอัปเกรดให้ดูว่าอัปเกรดอย่างไรนะครับมันไม่ได้ยากเกินแต่ว่ามันก็ต้องใช้ความระมัดระวังนั่นแหละ
นะครับรู้สึกเหมือนพี่รักเองเคยทำคลิปแนะนำวิธีการอัปเกรด vSphere VMware vSphere จากเวอร์ชัน 6.x มาเป็น 7 นั่นแหละมันก็ใช้หลักการเดียวกันนะครับใช้หลักการเดียวกันดังนั้นถ้าพวกเราทำในสภาพแวดล้อมของตัวเองนะครับแน่นอนว่าก่อนทำแบ็กอัพก่อนนะก่อนทำแบ็กอัพก่อนนะครับเทสถ้ามี environment test ก็เทสก่อนเข้าใจไหมนะครับ professional จะต้องมีแผนดังนั้นก่อนทำจะต้องมีขอเช็ค request นะขอเช็ค request นะครับ2ก่อนทำเทสก่อนนะนะครับต้องเข้าใจว่าพอเราเช็คเราจะอัปเกรด migration แล้วภาพของอื่นๆเราต้องทำยังไงแล้ว vCenter ล่ะอันไหนทำก่อนอันนี้ทำหลังนะอันนั้นมันเป็นเรื่อง scenario พวกเราในฐานะ IT professional ก็ต้องรู้นะครับพี่รักพูดอย่างนี้ก็จริงแต่ในเชิงการทำงานเองเนี่ยเราต้องเข้าใจว่าเฮ้ยระบบพวกนี้มันมี vCenter ครอบอยู่แล้วมันมี ESX คำถามสำคัญคือเราควรทำอะไรก่อนจริงๆพี่รักมีคำตอบนะให้คำแนะนำได้แต่ถามคืนพวกเราจะได้เก่งด้วยกันคือคุณมี vSphere 7และมี vCenter 7อยู่คุณจะไป vSphere เวอร์ชัน8คุณมี vCenter และ vSphere 7อยู่นะคุณจะไปเวอร์ชัน8ทั้ง vCenter และ vSphere สเต็ปก่อนหลังทำอย่างไรให้โจทย์ไปเลยนะให้โจทย์ไปเลยพี่รักก็ฝึกโจทย์อย่างนี้แหละและเทสใน lab นะครับพี่บอกไปเซิร์ช Google ก็ได้ต่อให้เจอนะพวกเราไปเซิร์ช Google ก็ได้ต่อให้เจอแต่ตัวเองไม่เคยไปทำไม่เคยลงรายละเอียดตัวเองก็แค่รู้อ๋อมันทำได้แต่ไอ้รู้กับการที่ลงมือทำนั้นแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงนะแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงนะครับรู้ก็คือรู้แต่ตอนทำจริงเนี่ยมันอกสั่นขวัญแขวนนะถูกไหมมันอกสั่นขวัญหายเลยล่ะนะครับมันสามารถอยู่ในห้องเย็นอากาศเย็นๆ Data Center เหงื่อหยดติ๊งๆๆได้เลยนะครับดังนั้นมันจึงเป็นสาเหตุว่าหลายๆองค์กรเนี่ยต่อให้คุณซื้อ MA ทุกปี1ไม่เคยเปิดเคสมาเปิดก็มาเปิดกับพี่รักนี่แหละลูกค้าพี่รักเนี่ย2ก็ conservative เพราะว่าในเมื่อโพรดักชันมันรันได้และ stable และไม่มีปัญหาเราจัดการเรื่องความปลอดภัยนั่นโน่นนี่ต่างๆเจ๋งทำไมล่ะต้องอัปเกรดก็ถูกต้องไม่ได้ผิดนะครับเราใช้ระบบอย่างเช่นเราใช้ vSphere เวอร์ชัน7อยู่หรือ6.7อยู่คำถามจำเป็นจะต้องไป8หรือไม่แน่นอนว่า recommend คือจะต้องไป8หรือไปเวอร์ชันที่ใหม่กว่าหรือเวอร์ชันที่ฟีดแบ็กถ้า6.7มีปัญหาไงคุณก็ต้องไปเวอร์ชันที่มันมัน secure กว่าหรือมันเป็นเวอร์ชันที่เป็น long term support อะ LTS อะที่เราเห็นนะคุณก็ต้องไปแบบนั้นนะครับแต่ถ้าคำถามอีกย้อนกลับมาคือถ้า protect ดี backup ดีนั่นโน่นนี่ไม่ไปได้ไหมได้ก็ได้แต่ก็ต้องเข้าใจระบบตัวเองให้ดีนะครับดังนั้นเวลาเราเป็นคนที่ดูแลระบบไอทีเนี่ยหนึ่งถ้าเรามีความรู้และเรามีประสบการณ์ได้ลองทำเรารู้อย่างจริงๆนะเราจะไม่กลัวนะครับและแน่นอนเราไม่ประมาทในการที่เราเนี่ยดูแลระบบเราไม่ได้ประมาทอยู่แล้วถูกไหมครับพอเราไม่ประมาทเรามีความรู้เข้าใจอยู่แล้วอะผู้รู้จะไม่กลัวผู้กลัวจะนำมาซึ่งค่าใช้จ่ายเพียบหรือความวุ่นวายอีกเพียบเหมือนกันความกลัวมันทำให้เราต้องจ่ายหลายล้านนะครับความกลัวบางครั้งด้วยความไม่รู้จ่ายหลายล้านแต่ก็ดันไม่แก้ปัญหาก็มีเจอผมเองก็เจอไม่ได้เจอจากผมไปทำเขานะผมเจอว่าผมไปช่วยเขาไปช่วยคนอื่นนั่นแหละนะครับอุ๊ยจ่าย3-4ล้านนี่คิดว่าจะแก้ปัญหาอย่างเงี้ยมันแก้ไม่ได้เพราะว่า
เวลาคุณจะซื้อของหรือซื้อบริการหรือซื้อเซอร์วิสอะไรเนี่ยคิดแค่เอาของใหม่มามันแก้ปัญหาได้คิดแค่ว่าซื้อของแบบเนี้ยจากใครก็ได้ซื้อเทคโนโลยีโคตรเทพเลยราคาแพงมาคิดว่าจะแก้ปัญหามันก็ยังแก้ปัญหาไม่ได้เพราะปัญหามันไม่ได้อยู่ที่ของมันอยู่ที่ระบบอย่างเงี้ยเป็นต้นอันนี้ยกตัวอย่างให้ฟังนะไม่ได้บ่นให้ฟังนะครับกลับมาไรเส้น VMware ตอนนี้ผมก็ปวดหัวเหมือนกันนะครับปวดหัวเหมือนกันกับ VMware ตอนนี้สิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกกับพวกเราได้ก็คือว่าเดิมทีมีราคาขายอย่างเช่น vSphere Standard Enterprise ใช่ไหมครับและ vCenter จะมี vCenter Foundation vCenter Foundation เนี่ยมันรองรับได้4โฮสต์โฮสต์หนึ่งเนี่ย2 CPU เดิมนะครับตอนนี้เท่าที่ผมดูจาก Data Sheet ไม่มี vCenter Foundation Standard ของ VMware คือ vCenter Standard ครับและเวลาเราซื้อยกตัวอย่างเช่นเราจะซื้อ vSphere Standard Subscription ผมจำชื่อมันไม่ได้นะมันจะมีชื่ออีกอันนึง v vSphere Fundamental อะไรสักอย่างนึงนั่นแหละนะครับอันนั้นอาจจะเป็น vSphere Enterprise Plus บวกกับ vCenter Standard แต่อันนั้นราคาอาจจะสูงไปเลยเราอาจจะรับไม่ได้นะครับ vSphere Standard เองเนี่ยรองรับฟีเจอร์ที่สำคัญอย่างเช่นแน่นอน HA vMotion ทำได้อยู่แล้วนะครับทำอันหนึ่งได้ที่สำคัญคือ Storage vMotion Storage vMotion สำคัญเอาไว้ในกรณีที่คิดดูว่าเรามี Data Store 1 Data Store 2 Data Store 1จะเต็มหรือ Database เราดันอยู่ Data Store 1เราซื้อ Disk มาใหม่เป็น Solid State หรือ NVMe Disk เราบอกว่าเอ้ยเดี๋ยวเราจะ migrate Databaseเนี่ยคนก็ใช้กันแบบนะครับห้ามดาวน์ไทม์โจทย์ก็คือว่าแล้วทำยังไงล่ะเราจะสามารถย้ายเซิร์ฟเวอร์ VMgate เนี่ยที่อยู่ดิสที่เป็น SAT มาอยู่ดิสใหม่ที่เพิ่งซื้อมาพูลใหม่ที่เพิ่งซื้อมาเป็น SSD ทำไง Storage vMotion มันจะช่วยให้เราเนี่ยสามารถ migrate VMgate จาก Storage SAT มาเป็น SSD ได้แบบไม่ต้องมีดาวน์ไทม์ถ้า disk performance ดีอยู่แล้ว user แทบไม่รู้ว่าคุณกำลังทำอะไรกับระบบถ้า disk performance พัวมันอาจจะดูแหลกหน่อยนะครับแต่ระบบพวก enterprise พวกนี้ migration มาในขณะที่ transaction ไม่เยอะมากนะดีไซน์ network ดีหน่อยไม่รู้เรื่องแล้วก็ย้ายมาแบบเนียนๆที่ SSD ไงนั่นแหละนะครับไอเนี้ยฟีเจอร์ชุดใหม่ก็คือจะได้ subscription vSphere Standard บวกได้ไลเซนส์ของ vCenter Standard ด้วย vCenter Standard มันมีข้อดีคือคุณจะมีโฮสต์ของ vSphere เท่าไหร่ก็ได้นะครับแต่ vSphere Standard ปกติ vCenter Foundation มันได้4 vCenter Standard มันคอนโทรล VM host ได้ unlimit นะครับตอนนี้ไม่มีแล้ว Foundation มีแค่ vCenter Standard บวกกับ vSphere Standard หรือ vCenter Standard บวกกับ vSphere Enterprise Plus อันนี้ก็ราคาแพงไปอีกฟีเจอร์มันก็มี DRS มีนั่นโน่นนี่ต่อคลาวอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมดซึ่งไม่ค่อยได้ใช้นะครับถ้าใครไปใช้คลาวก็อาจจะได้ใช้นะครับมันก็จะมีพวกนี้ไปด้วยนะครับแต่บิสเนสทั่วไปที่เป็น VMware แบบปกติไม่จำเป็นต้องเป็นHyper Convert นะไม่จำเป็นต้องเป็น Hyper Convert นะอันนี้คุณจะได้แบบนี้คุณจะต้องเปลี่ยนนะครับดังนั้นไปสำรวจคอของ CPU ตัวเองซะองค์กรใดก็ตามที่นะครับเราพัฒนา IT Infrastructure เราอยู่เรื่อยๆเราเคยซื้อ vSphere 7 อัปเกรดเป็น8ปีนี้เราต้องต่อ MA ต่อไม่ได้แล้วเราจะต้องซื้อ MA แบบ Renew Subscription ไปสำรวจคอของ CPU ของคุณนะครับไปนับคอมีอยู่3โฮสต์ในคัตเตอร์ไปนับคอให้หมดแล้วขอราคาเป็นคอมาประเมินราคาซะนะครับ
เพราะเขาไม่ได้ลองให้ตั้งตัวเลยนะคนบางคนที่ทำโปรเจกต์ VMware ไว้อะเขาบอกว่าโอ้โห VMware กับบอทคอมเนี่ยเขาพอเขาหักดิบจบใครมีโปรเจกต์ที่ทำ VMware นี่ปวดหัวเลยนะครับเคยตั้งบัดเจ็ตไว้เท่านั้นเท่านี้เขาไม่สนใจเลยเขาโละนะครับงานบางทีงานกลุ่มเป็นพวก e-bidding พวกอะไรเงี้ยมันมีข้อกำหนดใช่ไหมเขาเรียก TOR นั่นน่ะอันนั้นเขียนไว้เลยอะอย่างนั้นอย่างโน้นอย่างนี้อะแต่พอแล้วราคามันก็เปลี่ยนอีกโอ้นะครับวุ่นวายกันเลยอะตอนเนี้ยกลุ่มราชการนั้นน่ะวุ่นวายกันเลยนะครับเอกชนอาจจะไม่วุ่นวายเท่าเพราะว่าก็ต้องทบทวนงบประมาณนะครับทบทวนงบประมาณนั่นแหละเรื่อง VMware อีกอันหนึ่งที่น่าสนใจคืออ้าวแล้วไรเส้น vSAN VX vSAN นะ VX ไม่เกี่ยวกับ VX เลย vSAN จะเป็นยังไงไรเส้น vSAN จะเป็นยังไงอันนี้ผมก็ยังไม่รู้นะอ่าแล้วไรเส้นอันหนึ่งที่ผมเองก็ขายให้ลูกค้านะก็คือไรเส้น Horizon View ไรเส้น Horizon คือผมเห็นข่าวว่าเอ้ยเดี๋ยวเขาจะไม่ทำต่ออันนี้ปวดหัวเลยนะครับตอนนี้ยังไม่ชัดเจนแต่เดี๋ยวผมกำลังคุยอยู่เหมือนกันครับ Horizon View ก็คือ VDI พวกเรารู้จัก VDI ไว้ Virtual Desktop นั่นแหละพวกเราดูอยู่นี่มีคอมเมนต์ผมบ้างไหมครับเนี่ยผมก็พูดไปอยู่คนเดียวอยู่อย่างนั้นนะคอมเมนต์พี่รักก็ได้นะครับวันนี้ไม่ได้ใส่แว่นตานะกลับบ้านมาก็พอดีผมเองเนี่ยยุ่งมากเหลือเกินวิธีเดียวที่จะได้คุยกับ FC หรือพวกเราเนี่ยตอนนี้ก็คือจับกล้องมาไลฟ์สดเลยนั่นแหละวิธีเดียวตอนนี้เลยนะครับวีตอนนี้ Horizon View ตอนนั้นผมฟังข่าวมาตกใจว่าเขาเองเหมือนจะไม่ทำจริงๆเนี่ย Horizon View หรือ VDI เนี่ยมันเป็นโซลูชันที่ VMware มีลูกค้าเยอะเลยนะฮะมีลูกค้าเยอะเลยนะครับเนี่ยใครใช้ VDI บ้าง VDI Virtual Desktop Infrastructure นะครับก็คือใช้ VDI Protocol หรือ RDP Protocol ใช้ VMware VDI Protocol นะครับวิ่งเข้ามาผ่าน Horizon Client เป็นโปรโตคอลเนี่ยวิ่งเข้ามาแล้วก็ใช้ Desktop ได้ Desktop นั่นคืออย่างนั้นแต่ Desktop มันอยู่บน Data Center โซลูชันนี้ไม่ได้ถูกนะมันก็มีราคาอยู่นะครับเผื่อๆราคาเยอะกว่าInfrastructure ที่เป็น Production Data Center เราอีกนี่แหละผมเจออยู่ว่าถ้าไม่ขายเนี่ยยุ่งเลยเพราะว่าผมมีงานที่ผมใช้ VMware หลายที่และมีบางที่ที่พี่รัก deliver ให้ลูกค้าคือมันคือ Horizon View Client ที่เซิร์ฟเวอร์เรานี่มีการ์ด GPU แล้วมีNVIDIA AL40 อย่างเงี้ยมี A10 อย่างเงี้ยนะครับที่ผม deliver ไปเพราะว่าแล้วก็ซื้อไลเซนส์ของ NVIDIA ที่มันเป็น for work for virtual desktop WS นะครับก็ซื้อไลเซนส์นั้นอยู่แล้วเขาก็ใช้พวก SolidWorks 3D CAD ต่างๆที่อยู่บนนะครับองค์กรบางองค์กรเนี่ยเขาเจอปัญหาอย่างเช่นอะไรนะเขาซื้อ workstation อย่างเงี้ยนะครับซึ่งมันได้การ์ดจอแบบไม่เจ๋งอย่าง Quadro อะไรพวกเนี้ยมันได้แค่นั้นแหละ NVIDIA Quadro หรือพวกเนี้ยแล้วเวลามาเขียนกราฟิก3มิติอะไรเงี้ย rendering มันไม่โอเคนะครับเขาก็เล็งเห็นความสำคัญว่าถ้าเป็น VDI มันได้การ์ดจอที่เจ๋งกว่าแต่ว่าการ์ดจอพวกนี้มันก็ไม่ใช่การ์ดจอพูดผิดเสียยี่ห้อหมดเลยเรียกว่า GPU นะครับ GPU นะ GPU ตัวหนึ่งมันหลักหลายแสนแล้วก็พอมาอยู่บน VDI เนี่ยมันต้องซื้อนอกจากไลเซนส์ VMware VDI Horizon View มันต้องซื้อไลเซนส์เพื่อเปิดฟีเจอร์นะครับที่เป็น vGPU เขาเรียก Virtual Grid vGPU เนี่ยผม deliver ให้ลูกค้าอยู่พี่รักทำให้กับลูกค้าอยู่ใครสนใจถามได้นะไอ้ตรงเนี้ยนั่นแหละก็ทำอย่างนี้อยู่นะแล้วก็เขาก็เริ่มใช้ติดอกติดใจเพราะว่าหนึ่งเลยเนี่ยไปมันลดการไปซื้อไอ้ workstation ไงและไอ้แบบนี้มันได้ผลนะแทนที่คุณจะไปซื้อ workstation และทิ้งอยู่เกินการเรนเดอร์งานไปไฟดับอย่างเงี้ยต้องมาเริ่มต้นใหม่อย่างเงี้ยแต่อันนี้มันอยู่บน data center มันมีข้อดีคือไฟไม่ดับไงไฟดับก็นะ data center ใครไฟดับก็ถือว่าวางแผนมาไม่ดีนะนั่นแหละเขาใช้แบบนั้นแหละแล้วพอเสร็จปุ๊บเขาบอกว่าเฮ้ยมันไม่ต่อเว้ยผมตกใจตกใจ
แล้วก็ไปถามล่าสุดก็เหมือนกับจะชัดเจนว่าน่าจะไปต่อผมก็ว่าอยู่ถ้า VMware ไม่ไปต่อนี่ขอด่านิดหนึ่งนะว่าอืมคุณหยิ่งเกินไปคุณบ้องตื้นเกินไปหรือเปล่าอะไรอย่างงี้นะถ้า VMware ไม่ไปภายใต้ไอ้ Broadcom เนี่ยผมว่าRyzen ที่เคยมีมาเนี่ยคุณก็น่าจะ compromise กับลูกค้าหน่อยนะครับ compromise กับลูกค้าหน่อยยืดหยุ่นกับเขาหน่อยเขาคือคนที่ซื้อของคุณนะอะไรอย่างเงี้ยนะผมคิดว่าอย่างนั้นนะครับนั่นแหละละสำละสายเลยเรื่อง VMware ละสำละสายกันไปทั่วโลกนะไม่ใช่แค่ประเทศไทยนะบอกให้ไปทั่วโลกเลยนะครับตอนนี้ผมเองเนี่ยก็ VMware เนี่ยมันก็ยังเป็น Hypervisor ที่มันคุ้นเคยกันที่สุดในหมู่พวกเราชาวไอทีที่ดูแลด้าน System Infrastructure System Engineer Network Engineer VMware Engineer ใช่ไหมครับเพื่อนๆดูเพื่อนๆเราใช้ Ryzen อะไรครับใช้นอกจาก vSphere ไปใช้อะไรไปใช้ยี่ห้ออะไร CPVT ก็เหรอใครใช้ CPVT บ้างบอกหน่อยหรือไปใช้อะไร Sangfor กระทบไหมผม Sangfor ไม่น่ากระทบอะไรเนี่ย หลับตาลงก็เห็นแต่ใบหน้าเธอ โอเคครับผมโอ้โฮเพลงอะไรครับเนี่ยที่ส่งมาเนี่ยเพลงอะไรไม่รู้ก็ดีใจนะครับที่ส่งมานะตอนนี้ก็มีคุณคุณ Kashien เหรอครับบอกว่าอยากทราบวิธีคิด Ryzen vSAN เฮ้ยเดี๋ยวไปเปิดRyzen Sheet ก่อนนะเดี๋ยวไปคุยกับ VMware ก่อนแล้วมาถ่ายทอดให้ฟังนะจริงๆอะไอ้ Ryzen ของ vSAN เนี่ยเบสเองเนี่ยก่อนทำ vSAN ได้มันจะต้องเป็น vSphere ถ้าจำไม่ผิดต้องเป็น vSphere Standard อย่างน้อยคือเราเองต้องจ่าย Ryzen V vSphere Standard หรือ vSphere Enterprise vCenter ก่อนอันนี้ก่อนยุคเปลี่ยนแปลงนะแล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยไอ้ Ryzen vSAN ค่อยมาครอบนะครับ เข้าใจว่า Ryzen vSAN มันน่าจะมีว่ากี่โนดกี่ CPU กี่ capacity เหมือนพวก VxRail เหมือนพวก SimpliVity อ่ะมันจะมีเรื่องพวกนี้ด้วยนะครับไม่ใช่ว่ามีทรัพยากรแล้วใช้ได้เต็มสูบไม่ยอมอ่ะบางทีไอ้พวกนี้ไม่ยอมยังมีล็อกว่าถ้าคุณจะมี capacity เท่านี้ RAM เท่านี้จะมี Ryzen ว่า RAM เท่านี้ range need capacity เท่านี้ไม่งั้นเนี่ยนะเขาขายไม่ได้นะ unlimit เขาขายไม่ได้มันจะมีข้อจำกัดเรื่องพวกนี้ครับ อันนี้อันนี้ตั้งใจพิมพ์เพลงมาให้ผมเหรอฮะผมเริ่มงงงเหมือนกันกรุณาฟังให้จบมนี่คุณบีกรณ์นี่เป็นคนไอทีหรือเปล่าฮะหรือว่าเป็นคนฟิลไหนครับฟิลงานด้านไหนฮะหรืออารมณ์ดีมากเลยนะอารมณ์ดีฮะอารมณ์ดีนั่นแหละครับพี่รักก็เลยมาคุยให้ฟังเรื่อง VMware นะเรื่อง VMware นะครับตอนนี้ถ้า องค์กรไหนไม่ได้ต่อไรเส้นอยู่แล้วนะเป็น perpetual อยู่แล้วนะครับถามว่าใช้ต่อไปได้ไหมครับใช้ต่อไปได้เลยเพราะคุณไม่กระทบแน่นอนเพราะเดิมทีคุณก็ไม่ต่อไรเส้นอยู่แล้วนะครับคุณก็ถามว่ามันเสี่ยงมันรับความเสี่ยงนั่นนู่นนี่ไหมแน่นอนว่าเรื่อง security เป็นเรื่องที่ให้ความสำคัญนะครับถ้าเราใช้เวอร์ชัน7จุดกว่าแล้วเราไม่อัปเกรดขึ้นไปแล้วเราจะไม่ต่อแล้วเนี่ยหมายความว่าคนที่ดูแลอยู่ก็คงมีความรู้ในการ handle งานไอ้พวกนี้อยู่แล้ว นะครับถามว่ามันโดนโจมตีง่ายๆไหมก็ในระบบของเราเซิร์ฟเวอร์น่าจะอยู่ DMC โซนอยู่แล้วแล้วก็การที่จะ Public อะไรออกไปก็ต้องใส่ใจว่า Public อะไรนะครับปกติแล้วเราโดนโจมตีเนี่ยมันจะมากับช่องโหว่ของ Windows ด้วยซะส่วนใหญ่วิ่งเข้ามานะจากข้างนอก Public โดยเฉพาะ RDP พวกเราจงอย่าไป Public เซิร์ฟเวอร์ที่อยู่ในองค์กรของเรามี IP จริงอ่ะแล้วเรา Public เป็น RDP ออกไปข้างนอกเนี่ยอันตรายมากๆนะอันตรายมากๆนะเพราะมันมีองค์กรหลายองค์กรที่ Public RDP ออกไปแล้วเสร็จปุ๊บมันถูกสแกนพอร์ตเจอ3389เนี่ยถ้าคุณจะ Public RDP ออกไป3389ตายห่าอย่างเดียวเลยเปลี่ยนพอร์ตยังจะดีกว่าหรือต่อให้เปลี่ยนพอร์ตก็ยังไม่ secure แนะนำว่า VPN client เข้ามาที่ระบบข้างในดีกว่านะครับแล้ว client เอง
ที่เข้าถึง Data Center คุณก็ควรจะเป็น Client ที่เป็น Windows ที่มันถูกอัปเดต Security Patch ที่ดี แล้วก็มี Antivirus แล้วก็นะครับนั่นแหละ Password ที่คุณใช้ก็ควรจะเป็น Password ที่ Complex Password ที่มันยากๆอย่าเอา Password ที่มันง่ายๆนะพวกเรานะครับ Password ก็ควรจะมีการเปลี่ยนน่าจะดีที่สุดนะครับอันเนี้ยสำคัญนะโอเคนอกนั้น Ryzen พูดมีอะไรอีกประเด็น Ryzen VMware Ryzen VMware นอกนั้นเดี๋ยวคอยติดตามข่าวไปเรื่อยๆแล้วกันอันนี้นะ VMware Workstation Ryzen ยังมีขายไหมครับหรือบังคับไม่ครับผมคิดว่ามันคนละ Product นะถ้าเป็น Workstation เนี่ย VMware Workstation นะคิดว่ายังคงมีผมตอบไม่ได้ 100% แต่คิดว่ายังคงมีขาย Positioning ของ Product มันไม่เหมือนกันนะครับ VMware Workstation จะเอาเป็น VMware Server แบบ Production เลยเนี่ยมันก็ไม่ใช่ซะทีเดียวมันไม่มีองค์กรไหนเอาไปทำอยู่แล้วแต่มันมีข้อดีในเชิงร้านเกม Work หรือ Lab หรือ Test อย่างเงี้ยมีหรือ Developer อย่างเงี้ยเขาก็ใช้กันนะครับมันก็โอเคอยู่แต่ผมคิดว่ามันน่าจะมีต่อหมายความว่าคนที่ถามเนี่ยนะคุณคุณทิพเนตรที่ถามผมเนี่ยคำถามคือใช้ Workstation เวอร์ชันฟรีไหม Workstation Play หรือ Workstation Pro ถ้า Pro ผมคิดว่ายังซื้อได้ในอนาคตยังซื้อได้คิดเองคิดว่าเขาไม่น่าจะลดนะครับหรือจะกลายเป็น Subscription ถ้าเปลี่ยนก็คงเปลี่ยนเป็น Subscription เขาจะได้ตังค์ตลอดไงเพราะซื้อแบบขาดเขาไม่ได้ตังค์ตลอดไงมีคุณวิรุณบอกว่าสามารถใช้ Proxmox แทน VMware ได้ไหมครับอยู่หน่วยงานราชการงบไม่ค่อยแน่นอนใช้ได้จริงๆผมเองเนี่ยก็มีงานที่ทำให้ราชการอยู่ครับ Proxmox เชียร์เลยที่จะไป Proxmox จริงๆ Proxmox เองเนี่ยเบื้องต้นเนี่ย Proxmox เนี่ยผมบอกเลยว่าเป็น Enterprise Virtualization นะเป็น Enterprise Virtualization ฟีเจอร์การทำงานในโหมดฟรีเนี่ยถือว่า stable เลยใช้งานได้เลยนะครับแต่องค์กรเอกชนเนี่ยมุมมองความน่าเชื่อถือว่าจะเอามาใช้นั่นนี่เขาอาจจะมีแง่มุมตรงนี้อยู่แตกต่างจากราชการเราเองเนี่ยผมว่าทดสอบได้แล้วเอามาใช้งานจะง่ายกว่าแต่ผมเคยทดสอบบนโปรดักชันแล้วครับ Proxmox บวกทำเสร็จมันก็คือ SCI ดีๆนี่แหละนะครับถ้าไม่ได้มีที่จะต้องทำเสร็จ Proxmox แบบธรรมดานะครับลง Proxmox ไปบวกดิสที่เหลือแล้วทำดิสเป็นrate ZFS rate นะทำ ZFS rate ของ Proxmox นะมันสามารถทำ2โหนด SA กันได้แบบง่ายๆเลยไม่ต้องจ่ายตังค์คือฟีเจอร์ของ Proxmox เนี่ยเหนือกว่า VMware ไปเลยเหนือกว่าทุกสรรพสิ่ง virtualization นะครับคะแนนเต็ม100ผมให้ล้านเลยในฐานะที่ผมเองยังขายพวก Enterprise Product พวกนี้นะ Proxmox แนะนำเลยคุณมีแค่2โหนดนะครับ2โหนดนี้ทำงานร่วมกันและซิงค์ครอสกันเพื่อทำ HA ก็ยังทำได้มันทำได้เลยนะครับเวลามันซิงค์ข้ามกันมันใช้ rsync ข้ามกันเนี่ย2โหนดแบบ local เลยนะทำได้วางเน็ตเวิร์กดีๆหน่อยซิงค์ปุ๊บทำได้เลยเซิร์ฟเวอร์กอไก่พังไปขึ้นเซิร์ฟเวอร์ขอไข่ได้เลยแต่ก็ต้องคำนวณเวิร์กโหลดถ้าคุณมีแค่2โหนดก็ต้องเวิร์กโหลดอย่าให้เยอะเกินปกติ2โหนดก็คือ50ถ้าโหนด1ตาย50เทมาอีกโหนดหนึ่งก็คือ100ถูกไหมมันก็ยังพอหยุนกันได้ในการที่จะปรับทรัพยากรลงไงเพราะบล็อกนั่นแหละเจ๋งนะมันเจ๋งเราไม่ได้ซื้อคุณก็ต้องลงทุนทักษะพัฒนาตัวเองพิลักเทสแล้วมันไม่ยากเลยนะครับคุณต้องเข้าใจเชิง architecture design ของ Proxmox ไม่ใช่เข้าใจเชิง set up ยังไงวะ set up ตามเขาเนกได้ Proxmox มาอย่างนั้นอย่างนี้อันนี้ขั้นปฐมมากเลยนะถ้าคิดแค่นี้ขั้นปฐมมากเลยในฐานะ System Engineer ต้องเข้าใจ System Architecture ของเขา
ต้องเข้าใจลักษณะการ apply ใช้งานต้องเข้าใจว่ามี1โหนดโอเคมันเป็น single point of failure มี2โหนดโอเคมันก็ช่วยกันได้ในแง่ของอย่างน้อยโหนดหนึ่งตายนั่นนู่นนี่ทำอย่างไร business จะใช้งานเป็นยังไง reliability แล้ว backup ล่ะเปลี่ยนยังไงก็ต้องมองภาพให้ครบโอ้ยมีคนถามเข้ามาดีใจจังเลยมีพวกเราถามเข้ามาสามารถใช้งานพวกคุณวิรุณถามตอบคุณวิรุณไปแล้วเนี่ยต่อมาคุณทิพเนศนะบอกว่า VMware Workstation Pro ครับอ๋อเลือกจำนวน CPU กับคอนั่นแหละครับใช่เลยครับคุณทิพเนศครับถ้าเขาถามว่าใช้ CPU จริงๆเขาต้องถามว่าคุณใช้ CPU กี่คอเพราะมันจะคิดเป็นคอนี่แหละครับคือปัญหาเลยนะถ้ามันราคาถูกเนี่ยคิดเป็นคอก็ไม่มีปัญหาหรอกคือว่าแต่ผมเชื่อว่าคนที่ใช้ VMware Workstation Pro อ่ะมันเป็นซื้อขาดไงพอซื้อขาดแบบว่าซื้อครั้งเดียวเราไม่อยากอัพเราใช้เวอร์ชันผมจำไม่ได้เวอร์ชันอะไรว่าทุกวันนี้ VMware Workstation เนี่ย17 18 19แล้วมั้งจำไม่ได้ละ Pro เราก็ใช้19ไปเรื่อยๆนะครับถ้าคุณไม่อัพคุณก็ใช้เวอร์ชันปัจจุบันนะครับหรือมันบังคับให้อัพหรือเปล่าครับอย่าไปหลงอัปเกรดนะขึ้นมามีเวอร์ชันใหม่อัปเกรดคลิกตึ้งอัปเดตแต่ก็ถอนออกแล้วก็ลงเวอร์ชันเก่าๆได้ยกเว้นมันลบไอ้ซอสติดตั้งเวอร์ชันเก่าทิ้งเนี่ยอันนี้น่าเกลียดละ VMware น่าเกลียดละนะครับถ้าเขาถามมาอย่างนั้นหมายความว่าถ้าคุณจะต่อ MA คุณก็ต้องซื้อ Subscription เนี่ยแล้วมันจะคิดตาม Core CPU และไอ้ CPU ทุกวันนี้มันก็คอเยอะด้วยนะมันบังคับคอเราอะว่าไหมนี่มันเป็นรวมหัวกันหรือเปล่าไม่รู้นะทุกวันนี้เนี่ยไอ้เซิร์ฟเวอร์1เซิร์ฟเวอร์เนี่ย CPU มันก็คอเยอะนะครับเดิมทีเนี่ยอย่าง CPU คอเนี่ยนะครับของ AMD อย่างเงี้ย AMD เนี่ย CPU ผมเรียนเลยนะผมใช้งานจริงคอเยอะ performance ดีกว่า Intel เลยล่ะดีกว่าเลยนะครับแล้วไม่มีปัญหากับแอปพลิเคชันเลยอย่างเงี้ยคอมันเยอะกว่าเดิมที1ซ็อกเก็ตมันได้เปรียบตอนนี้ถ้ามาคิดดูแล้วเนี่ยมันเสียเปรียบแต่มันก็ยังได้เปรียบอยู่ดีเพราะว่า AMD ปล่อยมาเนี่ยบัตของ Memory ก็สูงกว่า Intel ไปดูIntel Silver สิปกติของเขาเนี่ย4,800อย่างเงี้ย3,200 Intel ปล่อยมานะ Intel Skylake สมมุตินะ Skylake เงี้ยปกติถ้า Go เนี่ยบัต4,800เต็มสูบ DDR5 แต่พอเป็น Intel Silver อย่างเงี้ย CPU กับบัตแรมเหลือกันจึงเดียวพวกนี้มันลดบัตสปีดของเมมโมรีของ CPU กับแรมเนี่ยลดลงอันนี้บอกตรงเลยแล้วบางที Intel ก็เอาเปรียบลูกค้า AMD เนี่ยเขาไม่เอาเปรียบแต่ตอนนี้ Ryzen เนี่ยมันเริ่มคิดแบบนี้มันน่าคิดแต่ก็อย่าคิดเยอะเลยนะครับ Price Performance เนี่ยราคา CPU ของ AMD ดีกว่าเยอะและใช้กับงาน Production ได้1,000,000%กล้าคอนเฟิร์มเลยไม่มีผลกระทบนะครับ VMware Workstation โอเคคุณจักริดเหรอครับคุณจักริดบอกว่าใช้ vSphere Visitor อยู่จะย้ายไป Proxmox ได้ไหมอ่าคำว่าย้ายไปย้ายได้แต่ vCenter มันจะอยู่หมายถึงว่าอะไรใช้ vCenter อยู่จะย้ายไปอยู่จะย้ายเป็น Proxmox ได้ครับแต่มันไม่เกี่ยวกับ vCenter นะคุณน่าจะหมายความว่า vSphere Ecosystem เนี่ยมี ESX แล้วก็มี vCenter ย้ายไปได้ครับไม่เกี่ยวกันเลยแต่กระบวนการ migration จาก VMDK ไป Proxmox ไปดูครับรู้สึกว่าพี่รักทำคลิปไว้อยู่นะไม่ได้ง่ายแน่นอนเป็นเรื่องที่ไม่ได้ง่ายแน่นอนนะครับก่อนทำไปทำความเข้าใจเรื่อง Proxmox ก่อนไปทำความเข้าใจเรื่อง Proxmox ก่อนไปทำความเข้าใจว่า Proxmox Network ปกติระบบเราเนี่ยมันมีพวก VLAN นั่นโน่นนี่เราจะโยน VLAN ขึ้นไปบน Proxmox ต้องไปทำ VLAN บน Proxmox Network Interface จะต้องไปอะไรยังไงต่างๆพวกนี้นั่นแหละต้องไปดูเรื่อง Network นะอย่าไปคิดแค่ว่าถ้าเป็นระบบง่ายๆถ้าไม่มี Network VLAN หลายๆ VLAN อ่ะอันนี้มันง่ายแหละ Network วงเดียวเงี้ยอันนั้นง่ายเลยแต่พอเป็นระบบที่มี VLAN เยอะๆนะครับมี routing ที่ core switch เยอะๆมีการ trunk จาก switch ขึ้นไปเนี่ยหรืออะไรพวกนี้โอ้อันนั้นจะต้องไปดูระบบตัวเองเยอะๆให้เข้าใจก่อนแล้วก็ต้อง test migration ไปก่อนสมมติว่า
VM-Gate จากต้นทาง VMware มันมีเป็น10 VLAN เนี่ยนะครับบน Proxmox ก็ต้องเตรียม Network VLAN ไว้แล้วก็วางแผนย้ายไปแล้วก็ลอง test power on ดูแล้วก็ลองให้ test access เข้าไปว่า access ได้ไหมนั่นแหละสำคัญนะครับถ้าเทสทุกอย่างได้ทุกอย่างก็ค่อยวางแผนที่จะ go live นะไประบบใหม่โอเคไหมนะเทสก่อนนะครับเคยโดน SQL license ครับ license ละ ครับต่อคอบังคับซื้อขั้นต่ำ2คอเรื่อง license เนี่ยก็เป็นเรื่องที่จำเป็นทำให้ถูกต้องดีกว่านะครับก็เนาะนักคือพี่รักก็ต้องบอกว่าในฐานะที่เป็นผู้ที่เข้าใจเรื่องพวกนี้ก็อยากบอกว่าในองค์กรของเราเนี่ยเราเป็นเอกชนเรื่องไลเซนส์เนี่ยนะครับแม้บางซอฟต์แวร์ไลเซนส์เนี่ยมันเป็น agreement นะครับแต่ในฐานะเราเป็น IT หรือ IT Manager หน้าที่ของเราก็คือเฮ้ยเราต้องทำให้ถูกต้องเพราะองค์กรเขาเชื่อถือเราไงฮะองค์กรเขา trust เราต้องมีความรู้ที่ถูกต้องนะครับเราจะไม่หยวนนะเพราะว่าหยวนปุ๊บเราเองก็โดนองค์กรเราก็โดนเราต้องไม่หยวนเราก็ต้องมันถูกต้องอย่างไรทำให้ถูกต้องจบนะครับองค์กรก็มีหน้าที่รับทราบเข้าใจและลงทุนนะครับมันต้องลงทุนทำให้ถูกต้องนะครับเราจะมาหลบเลี่ยงนั่นโน่นนี่หรือใช้ความรู้ของเราเนี่ยเราต้องใช้ความรู้ของเราในลักษณะช่วยองค์กรก็คือ1ถ้าเรามีความเข้าใจมากขึ้นและเรามีอิทธิพลในทางที่ดีได้แล้วก็ออกแบบระบบที่ไม่จำเป็นจะต้องไปยึดโยงกับการซื้อลิขสิทธิ์ไลเซนส์อะไรให้มันมากนักแต่อาจจะลงทุนด้านเทคนิคอลด้านอะไรต่างๆพวกนี้ก็ช่วยได้อย่างเช่นไปใช้ Open Source อย่างที่ถามผมใช้ Proxmox ก็ช่วยได้นะครับจริงๆ Proxmox มี Subscription ที่เป็นพวก repository ที่เป็น Enterprise นะผมเคย delivery ให้ลูกค้าผมนะครับสามารถซื้อได้นะครับมันจะได้ Enterprise repository มาแล้วก็อัปเดตพวกต่างๆที่มันเป็น Enterprise Feature ทำได้นะครับทำได้เนาะนะครับโอเคผมก็คิดถึงพวกท่านทุกคนนะครับเพื่อนๆทุกคนแหละนะครับพี่รักก็อยากจะมาคุยกับพวกเราปีนี้ก็เดี๋ยวหาโอกาสมาไลฟ์สดนะพวกเรานะครับถ้ามาไลฟ์สดแล้วก็มาดูกันด้วยนะมาคุยกันแบบนี้ผมชอบมากเลยขอบคุณนะครับหลายๆคนที่คอมเมนต์มารวมทั้งเพลงด้วยนะครับคุณบีกรขอบคุณด้วยครับนะครับการที่พวกเราอยู่คุยกันเนี่ยแล้วก็แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันผมว่ามันเป็นสิ่งที่ดีนะครับก็เดี๋ยวช่วงนี้พี่รักยุ่งจริงนะครับยุ่งมากๆเลยในในงานในช่วงปีใหม่มันสืบเนื่องจากปีที่แล้วครับพอดีผมเองเนี่ยแน่นอนว่าเราเราทำโซลูชันเราทำเซอร์วิสด้วยก็นะครับสิ่งที่เราไปนำเสนอไว้นะครับโซลูชันต่างๆพวกนี้ผมเองเนี่ยต้องบอกว่าเราเจอโจทย์ของลูกค้าเยอะแล้ว deliver solution โดยมากเนี่ยของพี่รักเองเนี่ยนะครับใหม่ซิงอย่างเช่นโซลูชันที่อย่างเช่นเสนอโซลูชันใหม่ขายใหม่เซิร์ฟเวอร์เน็ตเวิร์กสโตเรจอะไรต่างๆเนี่ยมีแต่ไอ้ที่ทำบ่อยๆก็คือมีงบจำนวนหนึ่งแล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับมีปัญหาอยู่ระบบเดิมลูกค้าเองเขาไม่อยากควักตังค์เยอะๆไอ้คนที่เขาอยากเขามีปัญหาแล้วกันอย่าบอกว่าลูกค้าเดี๋ยวจะหาว่าพี่รักขายของลูกองค์กรต่างๆเนี่ยเขามีของเดิมเขาอาจจะมีปัญหาอยู่เขาอยากได้คนที่ไปวินิจฉัยแล้วรับฟังเขาแล้วเข้าใจเข้าใจแล้วเสร็จปุ๊บวินิจฉัยว่าแก้ปัญหายังไงโดยที่ของเดิมก็ยังคงใช้อยู่นะของใหม่อาจจะมีบ้างแล้วก็บวกวิธีการที่แก้ปัญหานะครับแล้วก็ถกกันว่าคุณแก้ปัญหาฉันได้จริงหรือเปล่าแล้วก็ให้แนวทางนี่แหละที่พี่รักบอกว่ายุ่งก็คือพอดีไปคุยเยอะกับหลายๆคนเดือดร้อนแล้วเสร็จตอนนี้มันทุกคนต้องการความช่วยเหลือจริงๆแล้วหมายถึงว่ามีตังค์ที่จะลงทุนตามที่เราแนะนำไปแล้วอย่างเงี้ยมันเลยยุ่งมันเลยยุ่งครับก็ได้มีโอกาสก็รู้สึกดีนะครับพี่ก่อนที่จะจบไลฟ์แล้วนะพี่อยากบอกว่างานไอทีที่พวกเราทำเนี่ยมันคืองานที่พวกเราเนี่ยมาอยู่ตรงนี้แบบมีคุณค่าเพราะเราไปช่วยคนอื่นแก้ปัญหาเราแก้ปัญหาให้กับองค์กรเราเหมือนพี่รักก็ไปแก้ไขปัญหาให้คนอื่นๆนะครับเขาก็เห็นคุณค่าเราว่าหนึ่งเราคุยกันแล้วเขารับฟังเรารับฟังเขา discussion กันแล้วก็
เขา accept ในวิธีการของเราเราก็ได้ช่วยเหลือกันหน้าที่ของพวกเราคือจะเจอปัญหาพี่รักจะจบด้วย mindset ว่าเราทำงานเนี่ย mindset ของเราคือคนไอทีโดยเฉพาะคนไอทีก่อนนะหน้าที่ของพวกเราเนี่ยเราอยู่ตรงนี้ตำแหน่งงานนี้ได้เนี่ยเพราะพวกเราเองเนี่ยเพราะคนอื่นเขามีปัญหาให้พวกเรามาแก้คนอื่นเขามีปัญหาพวกเราธุรกิจไอทีงานไอทีตำแหน่งไอทีอะไรก็ตามเกี่ยวกับไอทีเราคือเผชิญปัญหาอยู่แล้วดังนั้นตื่นเช้ามาจงเตรียมใจซะว่าก็มันหน้าที่ของเรามีปัญหาอะไรนักหนาอย่าไปบ่นเชื่อพี่รักถ้าไม่มีปัญหาก็ไม่มีพวกเราเนี่ยนะถ้าไม่มีปัญหาพวกเราจะได้ทำงานไหมคนไอทีอ่ะนะเขาไปใช้คลาวด์หมดเขาไปใช้โรบอทหมดแต่มีเหลืออะไรให้เราทำไหมเนี่ยใช่ไหมดังนั้นเนี่ยก็พวกเราก็ต้องเจอปัญหาทุกวันเป็นเรื่องปกติของคนที่ทำงานด้านไอทีนะครับโอเคไหมโอเคครับคงต้องขอจบเท่านี้นะครับขอบคุณพวกเราทุกคนที่ติดตามพี่รักนะครับแล้วก็อยากเชิญชวนให้มา Join Member Tech Adopt เริ่มต้นที่เดือน50 บาทนะครับพี่รักจะได้มีกำลังใจทำงานหน่อยนะครับก็จะเอาตังค์ไปทำอะไรล่ะพี่รักก็เก็บตังค์ไว้ไปซื้อกล้องเผลอๆเอาไปซื้ออะไรล่ะไปซื้อเซิร์ฟเวอร์มาทำแลบให้เนี่ยพวกเราดูมั้งนะเอาไปซื้อเซิร์ฟเวอร์ซื้ออะไรต่างๆที่มันเอามาเทสแลบให้คนไทยรุ่นน้องรุ่นพี่รุ่นอะไรต่างๆหรือนักศึกษาเนี่ยมาดูช่อง Tech Adopt นี่แหละเพราะว่าไหนๆก็มีประสบการณ์แล้วเอาประสบการณ์มาบอกจะได้รู้ให้ตลาดงานวิธีคิดเขาอย่างนั้นอย่างโน้นอย่างนี้อะไรเงี้ยนะแทนที่จะให้น้องๆไปงมโขงอยู่เนี่ยก็เอาประสบการณ์อะไรต่างๆมาเล่าให้ฟังหรือแม้กระทั่งคนทำงานร่วมกันนะครับผมคนเดียวก็แค่หนึ่งหัวแต่ถ้าพวกเราช่วยกันฟีดแบ็กหรือสนับสนุนช่อง Tech Adopt นี่นะแล้วมาฟีดแบ็กพี่รักครับอย่างนั้นอย่างโน้นอย่างนี้พี่ก็จะเห็นมุมมองอีกซึ่งปกติไม่มีปัญญาที่จะไปเห็นมุมมองนั้นก็มีเพื่อนๆหลายๆพันคนเนี่ยมาคอยบอกเอ้ยพี่นั่นโน่นนี่ก็มีนะมามาเป็นฐานความรู้ไงนะก็ฝากพวกเราด้วยนะครับฝากแชร์คลิปในช่อง Tech Adopt ไปให้คนอื่นเยอะๆนักศึกษารุ่นน้องรุ่นพี่แล้วก็ว่านไปนะมันอาจจะเป็นช่องแบบบอกตรงเลยว่ามันเป็นช่องสำหรับกลุ่มเฉพาะนะแต่ว่าก็อยากให้พวกเราแชร์คนในประเทศนี้มันก็ต้องพึ่งพาไอทีนะเราในฐานะคนไอทีก็ขอให้มีความรู้ที่ถูกต้องเที่ยงมีความรู้เที่ยงด้านไอทีแล้วก็พัฒนาตัวเองเสมอจะมองเห็นนะครับสุดท้ายนี้ก็จะบอกว่าอย่าไปยึดติดกับเทคโนโลยีมากแต่จงเรียนรู้เทคโนโลยีเหมือนกับปณิธานของพี่ก็คือว่าเราเป็นคนไอทีเทคโนโลยีที่มันเกิดขึ้นต่างๆนานามันคือกระบี่เราจะชักเราต้องรู้มันแล้วก็ชักกระบี่ไอ้พวกนี้เราต้องรู้เรียนรู้แล้วแอพพลายแล้วเอามาเลือกใช้เราจะต้องเป็นคนเลือกเทคโนโลยีไม่ใช่ให้มันมาเลือกเราอย่าไปวิ่งตามยี่ห้อตามแบรนด์ตามอะไรที่มันเป็น marketing word นะครับถ้าเราเป็นคนที่เข้าใจแล้วมาวินิจฉัยวิเคราะห์และเลือกใช้หรือดีไซน์ให้องค์กรเราหรือลูกค้าเราหรือใครก็ตามสิ่งที่เราจะได้ก็คือเราจะเป็นเจ้านายเทคโนโลยีเราคือผู้ที่เลือกเทคโนโลยีมาใช้นะครับและเราจะลดต้นทุนลดคอสลดอะไรธุรกิจเราหรือองค์กรเราเพราะเรารู้มันก็ต้องจ่ายแล้วแหละแต่จ่ายอย่างชาญฉลาดแต่จ่ายแบบเข้าใจเนี่ยเราจะช่วยองค์กรเราได้นะครับนะขอให้พวกเรามีสังคมแห่งการเรียนรู้กันที่ดีนะครับรักทุกคนครับขอบคุณมากครับที่ติดตามพี่รักนะครับสวัสดีครับ